สวัสดีครับผมวิชาแมนครับวันนี้มาทำงานเล็กๆนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณมือเรื่องการวางลำโพงให้ดูนะครับที่จริงเนี่ยมันคำนวณด้วยมือได้เลยนะครับว่าเราจะวางลำโพง point source แบบไหนนะครับ We Sound Designer ตอนนี้เราก็มีลำโพงอยู่2 จุดนะครับนี่ JBL Ion นะครับจุดนี้กับจุดโน้นนะครับรวมทั้งข้างโน้นด้วยนะครับจุดโน้นกับจุดโน้นนะครับมันที่จริงมันคำนวณมือได้เลยห้องนี้20 x 30 เมตรนะเดี๋ยวผมจะคำนวณมือให้ดูมันคำนวณมือได้เลยเนี่ยที่จริงเราคิดตามค่า forward aspect ratio นะครับอัตราการกระจายไปด้านหน้าของลำโพงนะครับเราคิดจากมุม Copenhagen นะครับอันนี้ขนาดห้องนะครับตอนนี้ห้องกว้าง20 เมตรนะครับยาว30แต่เราใช้แค่ประมาณ28ครับประมาณนี้นะครับ28ครับเป็นห้องนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมุมโคเวอร์แองเกิลของลำโพงรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเราเข้าไปอ่านสเปคมุมโคเวอร์แองเกิลของลำโพงรุ่นนี้นะครับว่าvertical horizontal เท่าไหร่นะครับไปดูในสเปคก่อนนะครับความดังที่1 เมตรเท่าไหร่นะครับตอนนี้ลำโพงเราความดังที่1 เมตรนะครับ SPL 126 dB นะครับ SPL นะครับแล้วก็มุมมัน90x60นะครับ horizontal vertical เพราะนั้นนะครับเราก็หาforward aspect ratio ของห้องก่อน depth หาร width นะครับforward aspect ratio ก็คืออัตราการกระจายไปด้านหน้าของห้องนะครับforward aspect ratio ของห้องนะครับก็เท่ากับครับขอโทษทีก็28หาร20โทษทีนะครับก็ลึกหารกว้างก็คือ28หาร20 1.4 ครับ 1.4 ครับเพราะนั้นเราสามารถคำนวณได้เลยว่าต้องใช้ลำโพงขนาดมุมเท่าไหร่นะครับก็คือว่าต่อไปนะครับเราทำการแบ่งอัตราส่วนพื้นที่นะครับถ้าเราไม่ใช่ทำงาน immersive sound หรือ 5.1 7.1 อะไรเราแบ่งพื้นที่เป็นซ้ายและขวานะครับตามหลักการออกแบบมันต้องมีลำโพงทุกforward aspect ratio ของห้องมัน 1.4 ใช่ไหมครับเพราะนั้นเราหาค่า forward aspect ratio ของมุมลำโพงก่อนว่าเป็นเท่าไหร่ครับตามสูตรนี้นะครับก็1หารไซน์คูเปอร์แองเกิลหาร2ก็คือเท่ากับ1หารไซน์มุม horizontal แนวนอนนะครับ90หาร2ก็ออกมาเป็น 1.41 เพราะนั้นถ้าตามทฤษฎีนะครับเขาบอกว่าต้องทำ forward aspect ratio อัตราการกระจายเป็นด้านหน้าของลำโพงกับ forward aspect ratio ของห้องเนี่ยให้ตรงกันก็จะได้ลักษณะการครอบคลุมที่พอดีเพราะนั้นเห็นไหมครับ2ค่านี้ตรงกันแสดงว่าที่จริงเราใช้ลำโพงใบเดียวตรงนี้มันก็จะครอบคลุมได้เลยแต่ชีวิตจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับชีวิตจริงเราต้องการทำการแบ่งอัตราส่วนพื้นที่เพราะเราทำงานในระบบสเตอริโอใช่ไหมครับทั่วไปเลยซ้ายและขวานะครับอันนี้เป็นหลักคิดนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีลำโพงซ้าย1 ใบเหมือนลำโพงขวา1 ใบแล้วเราจะรู้ได้ไงในระยะไกลมันถึงจะพอนะครับหน้างานแบบนี้นะครับเราไม่สามารถวางซ้ายหรือขวาเวทีได้มันเป็นถ่ายรูปไม่สวยเพราะนั้นวิธีการวางก็คือเราต้องวางเป็น point destination นะครับก็วางนี่แล้วก็มุมครอบคลุมมันจะอยู่มาอย่างนี้พอมุมครอบคลุมอย่างนี้แล้วจะรู้ได้ไงว่าลำโพงที่ต่อระยะเนี่ย
อ่าเราจะวางมาอีกกี่เมตรใช่ไหมครับที่จุดนี้เนี่ยกี่เมตรดีครับเนี่ยเราก็คำนวณจากอีกสูตรหนึ่งก็คือดีเขาบอกว่าถ้าวางแกปที่เกิดขึ้นก็คือระยะเสียงที่หายไปช่วงเนี้ยคำนวณได้จากนะครับd unity เท่ากับ 1.2 s คูณ FAR เพราะฉะนั้นเราหาค่า FAR forward aspect ratio ของลำโพงได้ 1.41 ใช่ไหมครับแล้วก็มาเข้าสูตรนี้เท่ากับ2คูณ s แล้วก็กำหนดระยะd unity ขึ้นมานี่ไม่เกินที่เกิดขึ้นนี่ก็ประมาณ4 เมตรนะครับแล้วก็ใส่4แทนนี่เป็น4ก็เป็น4นะครับหาร 1.4 หารด้วย 0.5 4หาร 1.41 เท่ากับหาร 0.5 ก็ออกมาเป็น 5.56 เมตรเห็นไหมครับ 5.67 เมตร 5.67 เมตรนะครับก็ได้เป็น 5.67 เมตรก็ประมาณ6 เมตรเอาง่ายๆนะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นผมสำคัญมากนะครับระยะนี้ให้มุม cover angle มันทับกันพอดีนะครับผมกำหนดที่ระยะd unity เนี่ยก็คือมีลำโพงใบนี้ก็มุมกระจายไปอย่างนี้ไอ้แกลบช่องว่างเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยครับเรากำหนดที่โซนผู้ชมเป็นเท่าไหร่ช่องว่างที่ไม่ได้ยินเสียงเนี่ยเริ่มได้ยินเสียงที่เท่าไหร่ผมกำหนดไว้ที่4 เมตรแล้วก็มาเข้าสูตรนี้คำนวณนะครับผมก็วางลำโพงห่างกันจุดนี้กับจุดนี้6 เมตรจบเห็นไหมครับก็จะครอบคลุมพอดีเพราะฉะนั้นความดังเราก็คำนวณเอาจาก SPL ตอนนี้มันมี126นั้นเพิ่มกำลัง1เท่าตัวจะได้อีก3 dB มี1ใบ126มี2 ใบก็129แล้วก็เพิ่มอีก1เท่าตัวก็มีเป็น4 ใบก็132ครับคำนวณมือเลยแล้วอยากรู้ว่าความดังที่จุดนี้ดังเท่าไหร่มุมครอบคลุมเท่าไหร่เนี่ยเราหาจากlateral มุมกระจายไปด้านข้าง lateral aspect ratio อัตราการกระจายไปด้านข้างเท่ากับ2หาร forward aspect ratio อัตราการกระจายด้านหน้าจุดไหนแล้วก็กำหนดจุดอันนี้ผมเคยคำนวณให้ดูนะครับเห็นไหมครับแล้วก็อันนี้คำนวณด้วยมือเลยนะครับโอเคนะครับเนี่ยที่จริงถ้าเรามีโปรแกรม Simulate แล้วก็ Simulate ไว้อย่างบ้านแต่ว่าถ้าเราไม่มีเราก็คำนวณมือได้เลยเห็นไหมครับผมโชว์ให้ดูโอเคนะครับ